สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีฟนิสัยขี้อิจฉาเกิดจากสมองชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอๆทำให้เขาพานหมั่นไส้ไม่ชอบหน้าคนรอบตัวไม่ว่าเพื่อนพี่น้องเนื่องจากไม่ต้องการเห็นใครดีกว่าตนให้สังเกตตัวเองว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเห็นเพื่อนคนรอบตัวพี่น้องแท้ๆที่เราคุ้นรู้สึกดีกลายเป็นคนที่เราหวาดระแวงตีตัวออกห่างดีใจเมื่อเห็นเขาเหล่านั้นมีความทุกข์นั่นหมายความว่าสมองของคุณกำลังดึงดูดความคิดลบเข้ามาหาตัวเองอยู่เรื่อยๆแบบไม่รู้ตัวเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะเกิดอาการที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเราต้องหาทางแก้ไขก่อนจะสายเกินไป 1. ให้อภัยอดีตเมื่อเจอปัญหาอย่ามัวแต่หลงโทษตัวเองยิ่งบั่นทอนจิตใจทำให้เกิดความเครียดแค้นมองโลกในแง่ร้ายต้องเรียนรู้จักให้อภัยกับสิ่งที่ผิดพลาดแล้วหาทางแก้ไขใหม่เริ่มต้นใหม่ 2. มองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลางเปิดใจรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆด้วยเหตุและผลทำความเข้าใจเรื่องความแตกต่างอย่าเปรียบเทียบตนเองกับใครแต่ละคนมีดีที่ไม่เหมือนกัน 3. หาจุดเด่นของตัวเองคนทุกคนมีจุดเด่นและมีจุดด้อยของตัวเองที่ไม่เหมือนกันเพียงแต่หาจุดเด่นของตัวเองให้เจอและแสดงมันออกมาควบคู่กับการเรียนรู้จุดด้อยและพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นความอิจฉาริษยาหรือมองคนอื่นเป็นคู่แข่งเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันแต่อย่าปล่อยให้สมองของเราติดอยู่กับกลไกการคิดลบตลอดเวลาไม่เป็นผลดีเลยต่อการใช้ชีวิตในสังคมพี่อิจฉาพี่น้องอิจฉากันการอิจฉาริษยาการแข่งขันการต่อสู้แย่งชิงระหว่างพี่น้องมักมีความรุนแรงในพี่น้องที่มีอายุใกล้เคียงและเพศเดียวกันลักษณะที่แสดงออกปัญหาพี่น้องอิจฉามักแสดงออกในหลายรูปแบบถ้าไม่รุนแรงแต่ก็ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่แบ่งปันไม่มองด้านดีของพี่น้องไม่มีมิตรภาพต่อกันแต่ถ้ามีความอิจฉาที่รุนแรงจะมีลักษณะแข่งขันอย่างมากเพื่อแย่งชิงความสนใจจากพ่อแม่ถ้ารุนแรงมากกว่านั้นถึงขั้นต่อสู้ทำร้ายร่างกายกันเลยวิธีการรับกับคนขี้อิจฉาการที่คนเรามีคนอิจฉาริษยาหมายความว่าเราต้องมีดีเหนือกว่าเขาเขาจึงมีความอิจฉาริษยาในตัวเราความอิจฉาริษยาเป็นพลังงานลบมักจะมาพร้อมกับการกระทำที่พยายามกดให้คุณต่ำด้อยค่าลงมาสิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าเล่นตามเกมเพราะถ้าเราได้โต้ตอบด้วยวิธีเดียวกับฝ่ายตรงข้ามที่เขาส่งมาแสดงว่าเราก็เข้าไปอยู่ในเกมของเขาที่วางไว้ทันทีเราต้องพาตัวเองให้สูงขึ้นอยู่เหนืออีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ที่มีลักษณะควรแก่การเป็นแบบอย่างทำให้เขายอมรับในตัวเราให้ได้โดยไม่จำเป็นต้องให้เขามารู้สึกดีกับเรา 1. ระดับจิตของคุณต้องอยู่เหนือกว่าเขาอย่าโต้ตอบด้วยพลังงานลบเพราะเราจะตกเป็นเหยื่อในทันทีเราต้องแสดงให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าเรามีวุฒิภาวะที่สูงส่งกว่าเขาเรามีเป้าหมายการทำงานที่ชัดเจนไม่ได้มาเพื่อทำลายใครบางครั้งการวางเฉยไม่สนใจเป็นการแสดงออกที่ได้ผลดีมากถ้าจำเป็นต้องพูดก็จะพูดคุยด้วยความสุภาพตรงๆอย่าใช้อารมณ์ 2. พัฒนาตัวเองให้เก่งและดีขึ้นเพราะคนที่อิจฉาริษยาไม่ชอบเห็นใครดีกว่าตนนอกจากไม่คิดพัฒนาตนเองให้ดีและเก่งขึ้นยังพยายามกดคนอื่นให้ต่ำลงการที่เราพัฒนาตนเองให้เก่งและดีขึ้นอยู่เสมอๆเป็นการตอกย้ำให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณคือของที่ดีจริงและจะไม่ยอมเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไร้สาระเพราะเป้าหมายของคุณคือความสุขและความเจริญเติบโตในชีวิตที่สำคัญกว่าคนที่ไร้สาระ 3.
เปลี่ยนความรู้สึกของคุณเป็นเวทนาสงสารและเมตตาคนที่ขี้อิจฉาริษยาแทนคนที่มีพลังงานลบๆในตัวมากๆและขี้อิจฉาริษยาเป็นคนที่มีบาดแผลในใจที่แก้ไขไม่ได้หลายคนมีปัญหาขาดความภูมิใจในตัวเองพลังงานลบในตัวของคนขี้อิจฉาจะทำร้ายให้ตัวเขาเองไม่มีความสุขเป็นอาวุธที่ร้ายแรงทำลายตัวเองเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ถ้าหากคุณมีความโดดเด่นมากๆย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกคนอิจฉาริษยาเราต้องทำใจปล่อยวางอย่าไปเล่นตามเกมของคนที่ขี้อิจฉาเพราะเขาจะทรมานตัวเขาเองคนที่อิจฉาริษยาเป็นหนึ่งในคนที่มีพิษทางอารมณ์ 1. คนชอบโอ้อวดตัวเอง 2. คนที่ชอบควบคุมทุกอย่างและทุกคนที่อยู่รอบตัว 3. คนขี้เหงามองโลกในแง่ร้าย 4. คนขี้บ่นหาเรื่องบ่นตลอดเวลา 5. คนขี้อิจฉาเพราะมีความเกลียดตัวเองจนไม่มีความสุขกับคนรอบข้างมักหึงหวงชอบตัดสินคนอื่นชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น 6. คนหลอกลวงขี้โกหกโม้เกินจริง 7. คนเย่อหยิ่งชอบหักหน้าคนอื่นคิดว่าตนเองเหนือกว่าใครไม่แคร์ใครมองคนที่อื่นว่าด้อยกว่าตนเสมอแม่ไม้ขายขนมหวานสามีตายทิ้งมรดกเป็นบ้านและไร่นาให้ภรรยาและลูกสาว2 คนซึ่งลูกสาว2 คนมีนิสัยที่แตกต่างกันมากดังต่อไปนี้ 1. ลูกสาวคนโตเป็นเด็กสวยหน้าตาดีรูปร่างดีนิสัยดีสุภาพเรียบร้อยเธอรักและสงสารแม่ที่ต้องเหนื่อยเลี้ยงลูก2 คนเธอขยันช่วยแม่ขายขนมหวานตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรีสอบเป็นข้าราชการครูต่างจังหวัดเพราะต้องการให้แม่ได้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยยามแก่เพราะแม่แก่ลงไปทุกวันถึงแม้เธอทำงานอยู่ต่างจังหวัดแต่เธอโทรศัพท์มาถามทุกสุขกับแม่ทุกวันพอถึงสิ้นเดือนก็จะจ่ายเงินเดือนให้แม่และมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งพร้อมเงินสดให้แม่ไว้ใช้จ่ายเธอชวนให้แม่ไปอยู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัดแต่แม่ไม่ต้องการชอบอยู่คนเดียวมากกว่าทำงานได้ไม่นานเธอก็พบรักกับข้าราชการครูด้วยกันและตกลงอยู่กินเป็นสามีภรรยามีลูกสาว3 คนลูกชาย1 คนแต่มีลูกสาว1 คนที่เสียชีวิตตอนเกิดมาชีวิตครอบครัวของเธอเป็นชีวิตที่ปกติสุขทั่วๆไปไม่มีอะไรพิเศษสามีภรรยาคู่นี้โชคดีช่วยกันสร้างฐานะดูแลลูกๆเธอเป็นลูกกตัญญูก็แม่เธอเป็นลูกกตัญญูกับแม่เธอมากไม่ขาดตกบกพร่องและลูกๆเธอโตขึ้นมาเรียนจบมหาวิทยาลัยทำงานเป็นข้าราชการครูเช่นเดียวกันแม่ของเธอกลายเป็นยายเป็นทวดแล้วครอบครัวนี้มีความสุขและลูกหลานก็กตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายเหมือนกัน 2. กล่าวถึงลูกสาวคนที่2แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะตั้งแต่เล็กจนโตสร้างความหนักใจให้กับแม่ตลอดมาเริ่มตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียนก็ด่าว่าแม่ไม่รักเพราะรักแต่ลูกสาวคนโตสิ่งดีๆลูกสาวคนโตรับไปหมดส่วนตัวเธอเองไม่สวยขี้เหร่เรียนไม่เก่งสมองไม่ดีไม่มีคนมารุมรักเหมือนอย่างที่พี่สาวของเธอเป็นเธอไม่มีอะไรที่สามารถเทียบกับพี่สาวของเธอได้เลยตั้งแต่เล็กจนโตเธอก็อิจฉาริษยาพี่สาวตลอดมาหาเรื่องเกเรทะเลาะกับพี่สาวเสมอมาแต่พี่สาวไม่เคยสนใจไม่เคยแยแสในสิ่งที่เธอหาเรื่องตอนเรียนมัธยมเธอก็กินยาฆ่าตัวตายถึง2 ครั้งแม่ต้องพาไปล้างท้องที่โรงพยาบาลและครั้งที่3ก็วิ่งให้รถชนจะฆ่าตัวตายและรถก็ชนต้องผ่าสมองรักษาตัวเองนานอยู่2 เดือนแม่ต้องปฏิบัติลูกดูแลทุกอย่างแต่เธอก็ยังไม่พอใจปาข้าวของแตกกระจายด่าว่าแม่ต่างๆนานาแม่เธอไม่โต้ตอบเธอแม้แต่คำเดียวเพื่อตัดความเป็นแม่
แม่ลูกกันเธอจะพูดเช่นนี้เป็นพันหมื่นครั้งตั้งแต่เด็กจนโตเมื่อไหร่ก็ตามถ้าแม่เธอไม่พูดจาคอยตามเธอในสิ่งที่เธอพูดในสิ่งที่เธอต้องการเป็นการขัดใจเธอจะด่าแม่เธอเสียหายทำอย่างกับว่าแม่เป็นทาสในเรือนเบี้ยรองรับอารมณ์ของเธอเพราะเธอหายดีแล้วเธอสอบเป็นลูกจ้างข้าราชการที่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งเธอไปทำงานได้ระยะหนึ่งก็พบรักกับชายคนหนึ่งทำงานที่เดียวกันเธอตกลงอยู่กินกับเป็นสามีภรรยากันโดยที่แม่ไม่เคยรู้จักนะเห็นหน้าลูกเขยเลยตัวเธอต้องเป็นสายเปย์ทุ่มเทให้กับฝ่ายชายก่อนซึ่งคู่นี้รักเลิกไม่รู้กี่ครั้งไม่นานก็เธอก็ลาออกจากงานเพื่อมาอยู่เต็มตัวกับสามีเธอคุมกำเนิดอย่างดีไม่ยอมให้มีลูกอย่างเด็ดขาดเพราะเธอกลัวว่าลูกจะมาด่าเธอเหมือนอย่างที่เธอด่าแม่เธอส่วนแม่ก็สงสัยว่าเธอกับลูกสาวคนนี้คงเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันพูดคุยกันไม่เกิน3 คำจะทะเลาะกันบ้านแตกทุกครั้งไปแม่จะตอบแม่จะตอบเธอไปว่าขอให้ลูกเจริญนะอย่าได้มีความทุกข์แม่จะพูดอย่างนี้เสมอเธอด่าแม่ว่าอย่างไรทำไมชีวิตพี่สาวถึงรุ่งเรืองแต่ชีวิตเธอไม่มีความสุขเลยไม่มีใครรักไปที่ไหนทุกคนก็รังเกียจเธอด้วยเหตุความจริงแล้วเพราะนิสัยการมองโลกในแง่ร้ายของตัวเธอมีแต่ความคิดลบๆมองทุกอย่างเป็นศัตรูของเธอไปหมดพออ้าปากพูดอะไรก็ตามจะพ่นพิษทำให้บรรยากาศสิ่งแวดล้อมอึดอัดทุกคนจะหนีห่างจากเธอไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เธอที่มีอารมณ์เป็นพิษบางครั้งพูดออกมาก็มีสารพัดสัตว์ออกมาทั้งหมดเธอเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นคิดเล็กคิดน้อยตำหนิหาข้อเสียของทุกคนได้ตลอดเวลาเธอทำตัวเองไม่น่ารักไม่น่าคบหัวใจของเป็นคนเป็นแม่รักลูกเสมอให้อภัยต่อลูกคนนี้เสมอหวังว่าอย่าให้มีอันตรายเกิดกับลูกสาวคนนี้เลยเธอสงสารชะตาชีวิตของลูกสาวคนนี้มากที่ไม่เคยกตัญญูกับแม่เลยเธอพูดและอธิษฐานในใจเสมอว่าให้อโหสิกรรมและให้อภัยต่อลูกเสมอแต่เชื่อว่ากฎแห่งกรรมจะทำหน้าที่เสมอเพียงแต่รอจังหวะเท่านั้นเวลาที่จะส่งผลลัพธ์ของการกระทำสวัสดีค่ะ